สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับ Cherry Channel นะคะ วันนี้เคทไม่จิกพักให้นะคะ ตามคลิปที่แล้วเลย โอเค วันนี้ก็จะมากินขนมอะไรไม่รู้สิ Cherry Channel ไม่บอก น่าจะอร่อยโอเคค่ะเรามากินกันเลย โอเค ดึงมันดึงไม่ออกค่ะ ดึงออกไหมมาลุ้นกันค่ะ ดึงออกไหมดึงไม่ออก มากินกันเลยค่ะขนมอะไรอ่ะน่ากินใส่ชุดนักเรียนอยู่ได้เนี่ยโอ้อาจจะภาพไม่ค่อยดีนะคะหยิบดิหยิบออกไหมโอเคน่าอร่อยกินแล้วนะกินอร่อยมากก็มันอร่อยไหมอ่ะไม่รู้สิอร่อยโอเคขนมอันนี้จุ่มนมแล้วอร่อยมากเขาบอกว้ากินอีกอ้าวกินอ้าวกินเข้าไปกินยังไม่หยุดอีกยังเคี้ยวไม่หมดอีกนะคะชิ้นแค่นั้นกินไม่หมดยังกินไม่หมดรอติดตามต่อไปนั่นจะกินอีกกินไม่ปิดปากแล้วนะโอ้โหอยากกินแทนอ่ะน่ากินไม่เอานมมาจุ่มหน่อยหรอไม่เปิดปากขึ้นมาอย่างนี้อร่อยกินต่อคลิปนี้มันได้อะไรฟะเนี่ยอย่าดูตอนกลางคืนนะต้องขอบคุณของร้านด้วยนะคะไม่รู้ชื่อร้านจบถ้าใครซื้อขนมนี้มากินอย่าลืมบอกชื่อร้านด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเอาไปจุ่มนมกินด้วยนะอร่อยมากนัวเป็นไงล่ะสกิลภาคกินน้อยดูภาคเลยไม่ค่อยเป็นนะคะภาคครั้งแรกเลยเนี่ยคลิปนี้ไม่แต่กินอร่อยจริงๆค่ะนี่ค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะไม่หมดอายุหรือยังคะเนี่ยไม่ได้ดูใช่ไหมคะยังไม่หมดค่ะนี่กูภาคอะไรของกูรูโอเคกินต่ออีกโอ้ยแล้วจัดสะบัดหน้าเพื่อโอเคทำไมบางคนเพื่อนเขาอยากรู้ว่าทำไมถึงให้เห็นครึ่งหน้าเพราะว่าไม่อยากเปิดหน้าค่ะจบนะโอเคค่ะโอเคงำช่างหน่อยโอเคงำอร่อยน่าดูนะอร่อยมากค่ะเมื่อกี้ฟังเสียงกินแต่อร่อยไหมล่ะมันอร่อยมากแล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามช่อง Cherry Channel และ Cat Magic Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย